จะมาเปลี่ยนยางซูมเมอร์เอ็กนะครับเป็นเบอร์120กับ70ขอบ12
เติมให้นะครับมันไม่ขึ้นขอบนะครับมันต้องยิงลมเข้าไปก่อนยิงลมเข้าไปก่อนที่ยิงลมเข้าไปคือเราต้องถอดไส้ไก่ตรงนี้ออกก่อนแล้วก็ยิงลมเข้าไปหลังจากยิงลมเข้าไปปุ๊บยางขึ้นขอบอย่างนี้แล้วเราก็ใส่ไส้ไก่กลับเข้าไปแล้วก็เติมลมได้